สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กใบเตยค่ะสูตรคัพเค้กใบเตยชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มสามารถต่อยอดเป็นคัพเค้กมะพร้าวอ่อนได้เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะและควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวจะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือและนมสดลงไปค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปก็ใส่เป็นน้ำมันค่ะตามด้วยกลิ่นใบเตยและสีเขียวเล็กน้อยค่ะจะใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันคาโนราน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะต่อไปก็ใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเมื่อเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟพาท่าหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจากแบ่งใส่3ครั้งค่ะจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ตีต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะตีไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวที่ได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยแจ็คจะตักแบ่งไข่ขาวไปผสม3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรผสมนานค่ะเพราะอาจจะทำให้เค้กของเรายุบได้ค่ะเทคนิคการตีไข่ขาวให้ขึ้นง่ายนะคะก็คือไข่จะต้องสดใหม่2ภาชนะที่ใช้จะต้องแห้งค่ะและสะอาดและเมื่อขณะที่เราแยกไข่ขาวและไข่แดงก็ระวังอย่าให้มีไข่แดงติดมาในไข่ขาวค่ะคนตะร่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงแล้วต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปตักใส่ถ้วยค่ะแจ็คใช้สกู๊ปไอติมขนาด5เซนตักใส่ถ้วยคัพเค้กวัดจากด้านบนกว้าง 5.5 เซนค่ะสูตรนี้แจ็คทำได้21ถ้วยค่ะแต่ละถ้วยแจ็คชั่งน้ำหนักได้ประมาณ22กรัมรวมน้ำหนักถ้วยนะคะก่อนนำเข้าอบอย่าลืมกระแทกเพื่อไล่อากาศด้วยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนร่างใช้ไฟ160องศาไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาประมาณ15นาทีระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อครบเวลาให้เช็คสุกด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นนำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นพักไว้ให้เย็นโดยการคว่ำเค้กไว้ค่ะพักไว้ให้เย็นเราก็นำไปตกแต่งตามต้องการค่ะวันนี้มาชวนทำเป็นคัพเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนต่อไปเราก็มาทำซอสมะพร้าวกันเลยค่ะใส่วิปปิ้งครีมนมสดและน้ำมะพร้าวลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งและแป้งกวนไส้จากนั้นค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งและน้ำตาลละลายดีเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะจะเปิดไฟอ่อนคนตลอดเวลานะคะคนจนกระทั่งส่วนผสมร้อนค่ะจากนั้นก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะแล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นค่ะเมื่อเริ่มข้นแล้วก็ให้เราเบาไฟจนกระทั่งส่วนผสมเดือดแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาค่ะจากนั้นคนต่อเพื่อระบายความร้อนค่ะแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะวันนี้จะใช้แบบนอนเดรี่นะคะเป็นวิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วถ้าใครใช้แบบที่ไม่มีรสหวาน
ก็ให้เติมน้ำตาลไอซิ่งหรือนมข้นหวานไปด้วยค่ะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูระวังอย่าให้แข็งมากนะคะประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็นำไปใส่ถุงบีบค่ะหัวบีบที่ใช้เป็นแบบนี้นะคะไม่มีเบอร์ค่ะจากซื้อมาเป็นแบบชุดค่ะนำวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบในปริมาณที่จับได้ถนัดมือนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปตกแต่งเค้กกันเลยค่ะเค้กที่เราพักไว้จนเย็นนะคะเราก็นำมาตกแต่งได้เลยค่ะบีบวิปปิ้งครีมลงไปรอบๆขอบเค้กนะคะจนกระทั่งครบทุกถ้วยเลยค่ะบีบวิปปิ้งครีมลงไปทุกถ้วยแล้วก็ตักซอสมะพร้าวมาใส่ตรงกลางเลยค่ะจะใช้เป็นสกู๊ปไอติมขนาด3เซนนะคะตักใส่ลงไปตรงกลางค่ะมากน้อยตามที่ชอบเลยนะคะเมื่อตักใส่จนครบทุกถ้วยแล้วจะตกแต่งด้านบนด้วยเนื้อชิ้นมะพร้าวค่ะวางด้วยชิ้นมะพร้าวลงไปบนเค้กค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะคัพเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราวิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะเนื้อเค้กใบเตยชิฟฟ่อนสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะตกแต่งด้วยซอสมะพร้าวและวิปปิ้งครีมก็เข้ากันดีมากๆเลยค่ะท่านใดที่ทำขายจะมีตัวอย่างการใส่กล่องนะคะทดลองใส่กล่องขนาดไซส์ M ค่ะใส่ได้4ถ้วยพอดีเลยนะคะแล้วก็มีฝาปิดแบบนี้ค่ะดูสะอาดแล้วก็สวยงามน่าทานค่ะเค้กชิฟฟ่อนใบเตยสูตรนี้ถ้านำไปใส่พิมพ์ปอนด์ก็จะได้ขนาด2ปอนด์ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ